ฉันก็แค่คบเธอเล่นเล่นทำเลงอะแก้เหงาจะให้แต่งงานด้วยเหรอแมวอะวันนี้จะเป็นวันตายของแกไอ้ชุดคุณลุงแหวนมีครอบครัวอยากมีความสุขเหมือนคู่คนอื่นเขาพี่ช่างเข้าใจหรือเปล่าสัญญาแค้นแสนรักละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะมากระตุกต่อมหาให้คุณผู้ชมได้ท้องแข็งไปตามๆกันกับเรื่องราวสุดอลวนของวงแหวนที่รับบทโดยวิววรรณรสกำลังจะเข้าพิธีวิวากับแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมาสักระยะแต่แล้วงานวิวาหวานก็กลับกลายเป็นแผนการของว่าที่เจ้าบ่าวตัวดีที่จัดฉากขึ้นเพื่อหวังจะยักยอกเงินของเธอแถมวงแหวนก็ยังต้องมาทำงานใช้หนี้ให้กับเจษดาเจ้าหนี้หน้าเลือดที่เป็นเจ้าของบริษัทที่เคยจัดงานเวดดิ้งให้กับเธอซึ่งรับบทโดยหนุ่มไนกี้นิธิดลเซ็นได้เลยค่ะนี่มันอะไรกันคะดูให้เต็มตาพระเจ้านี่เป็นละครเรื่องแรกเลยที่ไนกี้เล่นโรแมนติกคอมเมดี้มันสนุกนะครับสนุกแล้วก็มันทำให้เราได้อีกมุมมองนึงว่าบางทีตัวละครคอมเมดี้เนี่ยบางทีเราไม่ได้เล่นให้มันตลกนะมันแต่มันตลกด้วยสิ่งที่เขาไปเจอด้วยเหตุและผลที่เขาไปเจอมาตอนเล่นคือตัวละครเขาจริงจังนะเขาไม่คิดว่าเขาจะเจอแบบนี้ไงทุกอย่างในการถ่ายทำสนุกมากสนุกเป็นละครอีกเรื่องนึงที่สนุกมากเพราะว่ามีมันตลกคือต้องบอกว่าคือมันตลกทุกโมเมนต์ชอบนะคะก็สนุกดีมันไม่ได้เครียดแต่ว่ามันใช้พลังงานสูงมากเลยค่ะคือพอเป็นตัวอย่างนี้มันจะไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะมันทำเดี๋ยววิ่งไปนู่นไปนี่กระโดดอย่างนั้นอย่างนี้มีฟีลลิ่งความเป็นการ์ตูนอยู่นิดนึงมีโทนของความแบบสดใสในเรื่องคือเรื่องมันจะมีตั้งแต่ลากดราม่าขึ้นไปแล้วก็ชีวิตแฮปปี้แล้วเอาตกต่ำไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันก็มีอะไรให้น่าลุ้นเยอะดีค่ะบริษัทคุณต้องเสียหายคุณต้องรับผิดชอบได้รับผิดชอบอะไรก็ว่ามาฉันสงสารคุณแหวนมากเลยนะโดนจิกหัวใช้อะอย่างกับเป็นนางบ่าวก้นครัวและนอกจากคุณผู้ชมจะได้สนุกสนานไปกับสถานการณ์อันน่าชวนหัวแล้วก็ยังได้กองทัพนักแสดงมากฝีมืออย่างสิงโตสหรัฐตีและซีแนมจาก AF เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้รวมไปถึงเหล่านักแสดงอีกมากมายที่ขึ้นชื่อเรื่องความหาที่จะมาประชันมุกเด็ดกันแบบจัดหนักจัดเต็มชนิดที่เรียกได้ว่าหากันกล่ามค้างอย่างแน่นอนเราตั้งใจทำงานกันมากแล้วก็อยากให้คนดูได้สนุกแล้วก็รับอรรถรสที่พวกเราทุกคนแบบว่าตั้งใจทำให้มันดีครับคาดหวังเหมือนกันอยากให้คนดูได้ดูแล้วก็สนุกแล้วก็ได้รับสาระความบันเทิงต่างๆมันเป็นข้อคิดดีๆของเรื่องความรักอะที่จะทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่าควรรักตัวเองหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยหรือผิดหวังแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งในเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องดราม่าความรักแต่มีตลกปนมาด้วยอยากให้ดูจริงมันอาจจะเรียกเสียงหัวเราะแล้วก็น้ำตาด้วยค่ะยังไงขอฝากเรื่องสัญญาแค้นแสนรักด้วยนะคะฉันแค่คบเธอเล่นเล่นทำเลงแก้เหงาจะให้แต่งงานด้วยเหรอ แมวอ่ะ